อนค่ะ เรียกคนละแบบอันนี้ทำมาจากอะไรอะคะปลาหรือว่าเป็นเนื้อปลาอินทรีค่ะ10 บาทค่ะลูกค้า5 ไม้นะคะ ทุกวันนี้อยู่ระแวงเลยแล้วเดี๋ยวกูระแวงนะ หนูชอบกินหวานแต่แม่ไม่ชอบ มันเล่นที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยแล้วเดี๋ยวต้องรู้มันน่าจะเอาเลขจากรัฐบาล